ดีผมเห็นที่กรุงเทพเขาจัดกันแบบบ่อยมากแล้วก็มองว่าเชียงใหม่เนี่ยมีสถานที่ซ้อมเทรลค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายๆคนก็เคยขึ้นมาวิ่งเชียงใหม่แล้วมาซ้อมที่เชียงใหม่ก็เลยเลยเชิญพี่ๆผู้มีประสบการณ์นะครับมาเล่าเรื่องเทรลให้พวกเราฟังนะครับสำหรับพื้นที่ที่เชียงใหม่นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างก็วันนี้นะครับก็จริงๆแล้วมี5ท่านพอดีพี่กิ๊ฟบอกว่าขอทานข้าวแป๊บนึงยังไม่ทำเลยแต่เช้าเลยครับก็จะมีพี่กิ๊ฟนะครับแล้วก็มีพี่จุ๋มนะครับมีป๋าคมรัฐครับแล้วก็มีพี่บ้านะครับแล้วก็วันนี้สำคัญครับใครมีปัญหาเรื่องหัวใจใกล้ๆวันทายครับเรามีอาจารย์หมอหัวใจมาเป็นอาจารย์พี่เปิดนะครับได้ครับได้ครับก็อันแรกที่ทุกคนคงอยากรู้นะครับว่าหลายคนเนี่ยมีจุดเริ่มในการออกมาวิ่งนะครับว่าเป็นยังไงครับในการครั้งแรกที่มาวิ่งเลยครับคือจุดเริ่มต้นเลยครับเอาเล่นเอ็นโตเลยเอาป่าก่อนนะครับพระเอกมาก่อนเอาพระเอกโอ้โหไม่ต่อยเลยคือจริงๆผมเริ่มวิ่งมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ตอนสมัยเรียนอยู่แล้วนักศึกษาแพทย์ผมเริ่มจากการไปปั่นรถจักรยานก่อนแล้วก็มีช่วงหนึ่งเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นไปช่วยผ่าตัดแล้วก็หมอนรองทับเส้นก็เลยไม่สามารถไปแบบไปปั่นได้เพราะปั่นจักรยานต้องมีค่อนข้างต้องแบบคุมตัวค่อนข้างเยอะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าคงต้องมาแบบว่ามาลดน้ำหนักก็เลยเรื่องมาวิ่งครับก็เลยเรื่องมาวิ่งไปวิ่งมาก็รู้สึกติดใจก็วิ่งมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ไปมาตอนนี้ก็ต้องวิ่งว่ายแล้วก็ปั่นเป็นไตรกีฬาแล้วไอ้หมอนมันกลายเป็นอะไรไปแล้วหมอนแล้วกระดูกพอน้ำหนักมันลดอาการก็หายหลังจากนั้นผมก็ไม่เป็นก็มีกำเริบนานทีนึงนะครับแต่ว่าครั้งสุดท้ายที่เป็นก็ 2-3 ปีที่แล้วก็หลังจากนั้นไม่มีอาการอีกเลยต้องบอกว่าพี่เปิดนี่มาราธอนหน้าใหม่2 ชั่วโมง 58นะครับมาราธอนแรกครั้งเดียวครับไม่เคยใส่ไม่น่าใช่หน้าใหม่ใส่ไคโดวิ่งใส่ไคโดวิ่งด้วยไคโดหนาใส่ไคโดวิ่งแล้วของพี่บาสนะครับผมเริ่มมาจากมันมี2 อย่างก็คือตอนนั้นหนักมากพีค90ว่าแบบส่องตัวเองในกระจกแบบมันเหมือนเป็นใครก็ไม่รู้ครับตกใจมันมีวันหนึ่งตกใจตัวเองในกระจกเลยลดดีกว่าแต่ทีนี้แต่ก่อนเนี่ยผมเล่นบาสเกตบอลแต่พอหลังๆมามันต้องครบทีมมันถึงจะเล่นได้ครับก็เลยปรับมาเป็นกีฬาที่มันอยู่คนเดียวมันก็ออกกำลังกายได้แล้วก็วิ่งมาประมาณสัก3 ปีครึ่งคือก็วิ่งแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆบาสก็ไม่ได้เล่นเพื่อนก็เลิกคบยังของป่าเขาหรือเปล่าป่าจริงก็ไม่ใช่ที่ป่าเดินมาเช็คมาเยอะไงตอนนี้ก็เห็นในชวนในกลุ่มว่าอีมาแหละชวนไปวิ่งไอ้ที่ลงตาไปก็ไปผมวิ่งที่แรก3 กิโลคนเหลือขายเลยไปก็ไปถ้าพอไปแต่แล้วมันก็เป็นทีมนะคือเรามีลูกทิศแล้วก็รวมเป็นกลุ่มกันก็เลยชวนพอชวนมาก็วิ่งอันนี้ถือว่าเราจะเน้นผมจะเน้นปั่นจะเน้นทางเทรลเพราะว่ามันเป็นทางที่เราเดินปกติแล้วแต่ถ้าวิ่งถนนก็เอาว่าวิ่งไปให้ถึงพอแล้วอันนี้ครับลองไปจบแล้วครับของผมจริงๆแล้วผมก็คนส่วนใหญ่น่าจะคล้ายกันนะคือว่าก็ไม่ใช่นักกีฬานะครับแต่ว่าผมตอนนั้นเป็นหัวหน้าแลบที่เด็กเทคหัวหน้าแลบเนี่ยเขาก็จะคุยกันระหว่างแลบว่าเราจะทำกีฬาอะไรกันดีนะมี4 แลบมาคุยกันว่าเพื่อจะเชื่อมความสัมพันธ์ทุกคนก็เล่นเปตองบ้างเล่นเกมบ้างอะไรเขาจัดใครจะเป็นเจ้าภาพนี้ก็ได้นะนี่แลบผมมาถึงแลบผมเนี่ยผมก็คิดว่าทำไงดีจะให้ทุกคนเนี่ยมาแข่งด้วยกันคือไม่ใช่ว่านักกีฬามีคนหนึ่งก็ที่เหลือเชียร์หมดผมก็ตั้งกติกาว่าให้วิ่งรอบหน่วยงาน1 รอบหน่วยงานใน1 กิโลทีนี้ทำไงถึงให้ทุกคนเนี่ยอยากมาวิ่งนะผมก็บอกว่ากติกาเนี่ยเราจะไม่เหมือนวิ่งทั่วไปผมก็คิดตรงนั้นเลยนะว่าให้วิ่งภายในครึ่งชั่วโมงแล้วก็ถ้า1 คนเดินได้1 รอบคุณได้เป็น1 แต้มปรากฏว่าทุกคนตอนนั้นเป็นกีฬาสุดท้ายทุกคนเนี่ยคนเป็นในแลบมีแลบเป็น10-20 คนรวมแล้วคนมาเป็นร้อยคนนะตอนนี้ย้อนก่อนว่าปีล่าสุดผมจัดให้หน่วยงานคือผมจัดมาทุกปีเนี่ยตอนนี้ปีล่าสุดมี 1,500 คนหน่วยงานเดียวนะฮะวิ่งรอบหน่วยงานคือ
คือเริ่มมาจากตรงนั้นจริงๆนะคือแล้วก็ครั้งแรกผมก็จัดวิ่ง30 นาที แล้วก็อีกเดือนหนึ่งเว้นไปแล้วก็มาเป็น45 นาที อีกเดือนหนึ่งเว้นไปกลายเป็น1 ชั่วโมงที่เล่ามานี่คือว่าผมในหน่วยงานเนี่ยก็จะมีคนที่เริ่มจากเดินจนกลายเป็นนักวิ่งอยู่หลายคนตอนนี้นะตัวผมเองก็เหมือนกันนะก็จาก30 นาที 45 นาที1 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งออกไปวิ่งแข่งข้างนอกนะเราชอบบรรยากาศของการวิ่งนะมันอาจจะยาวมากเพราะถ้าเกิดมาถึงเทรลเนี่ยมันก็ขาดขั้นตอนหลายอย่างจนกระทั่งมาถึงเทรลมาถึงวิ่งเทรลที่เชียงใหม่ไปฟูจิไปฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เริ่มต้นมาเหมือนกันนะจากเดิมที่ผมไม่เคยคิดว่าจะวิ่ง10 กิโลไหว10 กิโลคิดว่าวิ่งไม่ไหวไม่ไหวนะ อันนี้คราวนี้พอมาถึงเรื่องเทรลหลายๆคนอาจจะอยากจะวิ่งเทรลใช่ไหมครับก็เลยจะถามพวกพี่ๆครับว่าพี่กิ๊ฟมาพอดีเลย ถามเทรลเลย พี่กิ๊ฟพอดี ก็ถามพวกพี่ๆนะครับว่าในการเตรียมตัวเทรลนะครับครั้งแรกควรเตรียมตัวอย่างเตรียมอุปกรณ์อะไรเตรียมร่างกายยังไงครับเตรียมตัวอะไรบ้างครับเริ่มพี่กิ๊ฟเลยพี่ เริ่มเทรลเหรอครับ ผมอยากบอกก่อนว่าดั้งเดิมเนี่ยผมมาวิ่งเทรลมาแค่งาน2 งาน แล้วก็พี่จุ๋มชวนผมไปลงงานอุณเทรลมาฟูจิ แล้วแกเนี่ยก็ชวนผมมาซ้อมที่เชียงใหม่ครับผมพูดตามตรงตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้เรื่องเทรลอะไรเท่าไหร่ก็คือพูดตรงก็คือซ้อมตามพี่จุ๋มครับช่วงแรกๆนะแต่ว่าหลังจากนั้นประมาณ2-3 วีก็อยากตามพี่จุ๋มมานะฮะก็ ผมแซงที่จุด ผมก็ตัดสินใจย้ายมาเชียงใหม่เลยเพื่อมาซ้อมเทรลครับผมช่วงนั้นการซ้อมของผมก็คือเน้นการยืนระยะเป็นหลักนะฮะก็คือช่วงนั้นก็คือตัดสินใจวิ่งทุกวันวันละ60 กิโลเก็บระยะครับก็คือขึ้นดอยสุเทพดอยปุย 10 กิโลขึ้นหน่อย10 กิโลขึ้นหน้า ใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่เน้นเวลาครับเน้นยืนระยะก็คือ ประมาณ ออกเช้ากลับก่อนค่ำครับครับ แล้วที่บ้านต้อง ข้างหลังไม่ได้ยิน ข้างหลังยินไหมครับ ได้ยินไหมครับได้ยินครับผมที่บ้านตอนนั้นเขาก็ ให้เลือก ใช่ครับเขาให้ผมเลือกเองครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาทางที่บ้านเท่าไหร่ เลือกระหว่างอะไร ใช่ครับ ใช่เหตุการณ์ที่ฝรั่งรีพอร์ตในอินโดครับ ใช่ครับผมซึ่งเหตุการณ์ที่รีพอร์ตมันเกิดเพราะว่าฝรั่งบอกว่าของผมเนี้ยวิ่งวันต่อวันเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้10 โลทุกวันเขาก็เลยไปรีพอร์ตผมในทางแอดมินนะครับแล้วแอดมินก็เลยตัดผมออกจากอินโดครับผมช่วงนั้น มันเป็นนั้นเลย เอนโดเป็นแอปจับระยะทางครับ แล้วการเตรียมอุปกรณ์ครั้งแรกครับเตรียมอุปกรณ์ครั้งแรกอย่างครั้งแรกเลยครับพี่ว่าเตรียมตัวเองครับถ้าเกิดคนมือใหม่จะมาลองเทรลละครั้งแรกเนี่ยควรเตรียมตัวยังไง ครั้งแรกใช่ไหมครับ แนะนำพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ครับ อุปกรณ์หลักๆเลยนะครับก็คือ เราต้องมีที่ใส่สัมภาระอันหนึ่งซึ่งเราก็จะใช้เป็นเป้น้ำใบเดียวนะครับซึ่งเป้น้ำเนี่ยก็จะบรรจุพวกถุงน้ำได้ประมาณ3 ลิตรเป็นขั้นต่ำนะแล้วก็พวก เดี๋ยวให้พี่จุ๋มเล่า คือผมว่าอันแรกสุดคืออุปกรณ์เนี่ยมันมีหลายอย่างนะฮะอุปกรณ์เพื่อเราเพิ่มความเร็วเพิ่มอะไรต่างๆเนี่ยแต่ที่เราเน้นที่สุดนะขอเน้นเรื่องความปลอดภัยนะหลักๆแล้วคือว่าน้ำนะต้องมีนะอันที่เอาที่คนมองข้ามก่อนนะฮะก็คือเรื่องของเฮดไลท์นะคือเทรลที่เราไปในที่ที่มันมีความเสี่ยงเป็นป่าอย่างเงี้ยสมมติเราตั้งใจว่าเราจะวิ่งเราบอกวิ่ง3 ชั่วโมงออกตอนเช้าอย่างเงี้ยไม่มีใครคิดถึงเฮดไลท์นะไม่มีใครคิดถึงผ้าห่มฉุกเฉินเสื้อกันฝนนะคือตรงนี้เนี่ยเฮดไลท์ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมากนะครับผมวิ่งตอนกลางวันตลอดนะที่เมืองไทยไม่ค่อยวิ่งคืนเนี่ยในกระเป๋าต้องมีเฮดไลท์เสมอนั้นอันแรกสุดคือต้องดูว่าเรามีความเสี่ยงเรื่องอะไรนะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ตรงนั้นก่อนนะส่วนเรื่องน้ำเรื่องอาหารน่าจะเป็นอยู่แล้วนะถ้าไปแข่งเราจะรู้ต้องมีต่างๆนานานะครับนั้นหลักๆแล้วผมคิดว่าเน้นเรื่องความปลอดภัยว่าแต่ละคนมีอะไรมียาไหมมียาแก้ปวดไหมนะครับเข้าป่าบางทีผมพกมีดนะครับบางทีผมวิ่งคนเดียวในป่า
คือไม่รู้ก็คือให้มันอุ่นใจเฉยๆว่าเราเจอสถานการณ์ต่างๆเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะมีก็พกมีดพกด้วย มีมือใหม่อยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมอุปกรณ์ แต่ใครเสริมแต่ก็เสริมได้เลยนะจะได้ไม่ต้องเรียงทีละคนนะ ผมติดใจที่อาจารย์บอกว่าวิ่ง 60 กิโลทุกวันแล้วก็ตัดออก คือว่ามันก็น่าจะตัดออกหรอกเพราะว่า 60 กิโลทุกวันมันไม่ใช่คนทีนี้ว่าถามว่าวิ่งกี่วัน จริงๆอ่ะโดยความตั้งใจทีแรกครับกะวิ่ง1 เดือนเต็มครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เขาตัดระยะวิ่งไปได้แค่ครึ่งเดือน คือเดือนละกัน ครับ แล้วจริงๆเราวิ่งได้กี่วันนี่ก็10 กิโล จริงผมวิ่งยืนระยะได้ครึ่งเดือนแล้วครับแล้วน่าจะไปได้ต่อแต่ว่าพอมันมีเหตุการณ์ผมก็ลดระยะลง ก็เลยไม่ได้จับนะครับ ครับ แล้ว 15 วันนั้นมีบาดเจ็บไหม จริงๆใช้คำว่ามันเมื่อมันล้ามากกว่าครับ แล้วก็พอเราได้นอนหนึ่งเต็มอิ่มครับเหมือนจริงๆมันก็ยังล้าอยู่นะครับ แต่พอเรายืนระยะไปเรื่อยๆมันเหมือนร่างกายมันปรับตัวได้เองครับผม ก็แปลกนะผมว่าแปลกนะเพราะว่ามันใช้กี่แคลอรี่ไอ้60 กิโลเนี่ยนะ จริงๆผมไม่ได้วัดไม่เคยวัดโดยตรงครับแต่ เราต้องมีพวกไม่อาจารย์แล้วอันนี้เขานี้ ถ้าใครเสริมมันก็เสริมไม่เอาใครเสริม น้ำหนักลดกี่โล โอ้ช่วงนั้นลดเยอะมากครับ ประมาณ ในระยะ 15 วันลดประมาณ 5 กิโลได้ครับครับ สู้อาจารย์บาสไม่ได้เลยถ้าจาก 90 เหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ประมาณ70 ลดตั้ง20 โล ไม่แต่ผมใช้เวลานานเลยผม แล้วของพี่บาสเองนะครับ ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนพี่บาสกินเชี่ยวมาก แล้วก็เลยอยากรู้ว่าอะไรเป็นตัวพลิกให้พี่บาสที่มาวิ่งแล้วก็ตัดสินใจเลิกเชี่ยวเลิกดื่มเลิกสูบอะไรพวกนี้ครับพี่ คือตอนมาครั้งแรกวิ่งเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างน่าเบื่อก็วิ่งได้5 กิโลก็เบื่อแต่พอวิ่งได้สักระยะหนึ่งเรายืนระยะได้พอเราวิ่งได้5 กิโลเราก็อยากไป10 โลแล้วก็วิ่งเองไม่ต้องไปงานนะครับวิ่งเอง10 โลพอได้10 โลแล้วเราอยากวิ่งที่เสือลงวิ่งฮาร์ดแล้วก็วิ่งเองสักพักเราเริ่มท้าทายอยากจะวิ่งมาราธอนละคืออันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ต่อเนื่องกันในประมาณ6 เดือนทีเนี้ยพอใน6 เดือนเนี้ยเนื่องจากช่วงนั้นผมสูบบุหรี่ด้วยกินเบียร์ด้วยผมก็เลยว่ามันไม่น่าจะเข้าท่าก็คือบอกตัวเองว่าให้งดบุหรี่ไปก่อนในช่วงนั้นท้องประมาณสัก4-5 เดือนเพื่อที่จะลงมาราธอนแรกก็งดไปแล้วพอวิ่งเสร็จก็กลับมาสูบต่อเพราะว่าบอกตัวเองว่าได้แค่4 เดือนพอกลับมาสูบต่อเสร็จอยู่ประมาณปีกว่ามันวิ่งแล้วมันไม่ค่อยพัฒนาคือเราไปแข่งเราก็ซ้อมเหมือนเดิม แต่ว่าเราแพ้เขาพอแพ้มากๆเข้าเราก็หงุดหงิดก็เลยเลิกสูบแล้วก็ไปพัฒนาความเร็วขึ้น ต่อเลยนะครับมีต่อไปที่พี่จุ๋มเลยนะครับว่าเมื่อเราจะเริ่มวิ่งเนี่ยพี่เริ่มจะพัฒนาความเร็วแล้วก็เราเริ่มจะขึ้นมาเป็นอันตราแล้วตอนพี่บาสเป็นมาราธอนเนี่ยพี่เทคนิคในการพี่จุ๋มเนี่ยจะเก่งเรื่อง endurance กับการบริหารพลังงานมากเลยอยากถามพี่จุ๋มว่าไอ้การบริหารพลังงานที่การวิ่งนานๆนะครับทำยังไงครับพี่ จริงๆกับเดี๋ยวหมอ เดี๋ยวพี่เปิดแซว คือจริงผมก็มาจากพื้นฐานของสปีดมาก่อนคือตอนวิ่งแรกๆเนี่ยเราวิ่งอย่างที่เล่าให้ฟังคือเราวิ่ง30-40 นาทีใช่ไหมนั้นเราก็จะเน้นสปีดมาก่อนแต่ว่าพอตอนนั้นเล่นสปีดไปเนี่ยสักพักหนึ่งผมไม่ใช่สปีดอย่างเดียวนะผมเคยเวลาไปบรรยายเนี่ยผมจะพูดว่านักวิ่งสิ่งแรกที่ต้องมีคืออะไรรู้ไหมฮะคือแน่นอนเราต้องอยากวิ่งเรามีความคือรถที่อยากวิ่งแต่แค่นั้นไม่พอเพราะว่าผมเชื่อว่านักวิ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่เริ่มวิ่งแล้วก็หายไปเนี่ยเขาไม่ว่าจะเจ็บหรือเบื่อต่างๆเนี่ยเพราะเราขาดอันนึงคือขาดความรู้มันที่เกี่ยวที่ถูกต้องเกี่ยวกับการวิ่งนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะยาวนะเพียงเอาเป็นว่ามันมีประเด็นหลายอย่างมากว่าผมเนี่ยเองเนี่ยจะเล่าสรุปไปเลยนะว่าผมก็เริ่มมาจากวิ่งแล้วผมก็คิดว่าผมก็ทำเพจกับเพื่อนคือเรื่องวิ่งเรื่องกล้วยที่ให้ความรู้กับนักวิ่งเนี่ยแต่ผมเองเนี่ยผมก็เอาตัวไม่รอดจริงๆแล้วยิ่งกว่าความรู้คืออะไรฮะยิ่งกว่าความรู้คือปัญญานะก็คือว่า
ผมเอาตัวไม่รอดมีความรู้ทั่วหัวเอาตัวไม่รอดอย่างนั้นจริงๆเลยนะคือผมเจ็บนะจากการที่วิ่งเร็วนั่นคือที่มาว่าทำไมผมถึงมาเน้น endurance ไอ้คำว่าปัญญานี่มันอาจจะดูว่าโอ้มันยิ่งใหญ่อะไรนะจริงแล้วปัญญาก็คือการใช้ความรู้อย่างมีสตินะแต่ว่าผมวิ่งโดยกระทั่งเน้นแต่ความเร็วเน้นแต่ผลการแข่งขันนะจนเจ็บนะเรื่องเจ็บก็จะมีเรื่องเล่ายาวนะแต่เอาสรุปเป็นว่าพอเจ็บปุ๊บเราก็กลับมาสู่สามัญเลยคือผมเริ่มมาวิ่งเท้าเปล่าการวิ่งเท้าเปล่าก็มีอะไรบางอย่างนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆปุ๊บเราจะวิ่งเท้าเปล่าเลยนะวิ่งเท้าเปล่าปุ๊บเราต้องเริ่มจากเหมือนเราวิ่งกีฬาเล่นกีฬาชนิดใหม่นะวิ่งช้าๆนะแล้วผมก็เลยได้ตรงนั้นมาด้วยนะไอ้สิ่งที่เคยเจ็บหายหมดนะครับแล้วก็หลังจากวิ่งเท้าเปล่ามาเนี่ยผมวิ่งมา 4-5 ปีเนี่ยไม่เคยเจ็บอีกเลยนะวิ่งเป็น100 โลวิ่ง300 โลที่ฮ่องกงที่เพิ่งกลับมาเนี่ย300 โลใน84 ชั่วโมงโดยที่ไม่เจ็บแล้วก็กลับมาวันแรกก็ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าอย่างถ้ากลับมาที่คำถามเขานะว่าแล้วทำไมเราถึงทำได้เนี่ยมันคงตอบได้ยากที่จะบอกว่าถ้าผมบอกไปปุ๊บแล้วทุกคนไปทำตามผมว่ามันคงไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเรามีพื้นฐานที่แตกต่างกันนะผมค่อยๆทำมาเรื่อยๆจนใน 4-5 ปีเนี่ยตั้งแต่วิ่งไปทำงานตั้งแต่ปั่นจักรยานไปทำงานวิ่งกับคุณพ่อซึ่งอายุ70วิ่งมาราธอนกับแกเนี่ยแกจบมาราธอนได้ผมต้องวิ่งกับแก8 ชั่วโมงคือมันทำอย่างนั้นมาจนชินนะหรือการวิ่งซิตี้รันอย่างที่กิ๊บก็เคยทำนะคือวิ่งอย่างที่กิ๊บวิ่งเนี่ยคือวิ่งไปเรื่อยๆช้าๆเนี่ยก็คือฝึกอย่างนั้นบ่อยๆนะฮะซึ่งโดยทฤษฎีเนี่ยหรือคุณหมอมาฝึกอาจจะเสริมมันคือบางคนจะพูดถึงเรื่องการวิ่งในโซน2โซน2คืออะไรฮะโซน2เราแบ่งเป็นการความเหนื่อยเราแบ่งเป็น5 ระดับมูลค่า5 ระดับ 5มันคือเต็มที่โซน2คือโซนที่วิ่งสบายๆแต่ว่าไม่ใช่สบายเกินไปเหมือนโซนที่1แต่ตรงเนี้ยผมไม่ได้ติดกับตัวเลขหรอกนะฮะผมก็คือวิ่งตามสบายที่เราคิดว่าเราวิ่งได้เรื่อยๆโดยทั้งวันเราไม่หยุดเนี่ยเราวิ่งได้ประมาณเพศไหนแล้วก็ฝึกไปเรื่อยแล้วเรื่องน้ำเรื่องอาหารก็มีอีกประเด็นนึงหมอเลยเกิด2ต้องเกิด2วิ่งโซนเรื่องเกี่ยวกับฮาร์ดเรทแล้วก็แบ่งเป็นโซนเนี่ยผมก็ยังในตอนนี้ผมก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปให้แบบให้กับตัวเองและให้กับทุกคนได้เพราะว่าใน Google เนี่ยส่วนใหญ่เวลาผมสงสัยอะไรผมจะถามอาจารย์ Google ก็อาจารย์ Google ก็ยังให้คำตอบที่แน่นอนผมไม่ได้เพราะว่าเขายังแบ่งฮาร์ดเรทตอนนี้เขาแบ่งเป็น2 สำนักคือสำนักหนึ่งมีแบ่งเป็นทั้งหมดแค่3 โซนอีกสำนักหนึ่งแบ่งเป็น5ซึ่งไอ้ที่เราใช้กันอยู่ในนาฬิกาแบ่งเป็น5ซึ่ง5เนี่ยอันแรกจะเป็น easy ครับ easy ก็คืออันแรกคือ recovery เลยโซนที่1 recovery ส่วนโซนที่2คือ easy ส่วนโซนที่3นั่นแหละจะกลายมาเป็น aerobic และโซนที่4กลายเป็น tempo แล้วก็โซนที่5จะกลายเป็นโซน view to max ซึ่งอันนี้คือการแบ่ง5 โซนส่วนการแบ่งที่3 โซนเนี่ยก็จะแบ่งแค่ easy aerobic แล้วก็aerobic แค่นั้นเองซึ่งไอโซนที่2ของโซน5เนี่ยมันจะกลายเป็นโซนที่1ของในการแบ่งแบบ3 โซนในขณะที่ถ้าเป็นโซนที่3คือ aerobic จะกลายเป็นโซนที่2ของการแบ่งแบบ3 โซนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังตกลงไม่ได้ว่าเราควรจะเอา aerobic หรือจะเอา easy เพราะว่าฮาร์ดเรทที่เขาเขียนเนี่ยมันตัวเลขมันต่างกันเลยครับอันนึงจะเอาเท่าไหร่นะ60 ถึง 70อีกนึงจะเอา50 ถึง 60ของไอ้ maximal heart rate นะครับซึ่งก็ผมเลยไปศึกษามาหลายๆมันมีการคำนวณเรื่อง maximum heart rate เรื่องอะไรหลายๆอย่างโดยคนที่คิดไอ้พวกแบบการซ้อมไอ้อย่างเงี้ยมาครับมีคนชื่อต่างๆเยอะแยะเลยเต็มไปหมดนะครับมาร์คพีโตนถึกโซฟริเอลอะไรทั้งหลายเนี่ยก็มีคนหนึ่งเขาคิดเรื่องของ lactate HO มาก็คือเขาบอกว่าคนเราในแต่ละคนเนี่ย maximal heart rate ที่เราคำนวณเนี่ยไม่ใช่เป็น heart rate ที่มันเป็นจริงๆซึ่งต่างคนต่างมี maximal heart rate ของใครของมันเพราะฉะนั้นจริงๆใช้การคำนวณไม่น่าจะเชื่อมันได้เขาเลยใช้การคำนวณหา lactate HO ซึ่งมันจะมีวิธีการหานะครับวิธีการวิ่งก็จะเป็นแบบหนึ่งการปั่นจักรยานก็จะมีอีกแบบหนึ่งซึ่งต้องหาของใครของมันและแต่ละชนิดกีฬาด้วยไม่เหมือนกันอีกเขามีการเทสท็อกคือยังไงครับคุยได้คุยได้ใช่ครับอันนั้นนี่เป็น
เป็นเหมือนการใช้อารมณ์ใช้ feeling คือเราสังเกตตัวเองถ้าเราวิ่งไปยังคุยได้เป็นประโยคอันนั้นก็คือเราอยู่ในโซนที่2แน่ๆแต่ถ้าเราเริ่มวิ่งไปคุยได้เป็นประโยคไม่ค่อยได้แล้วเริ่มเป็นคำๆก็จะแสดงว่ามันอาจจะไปอีกหน่อยหนึงถ้าคุยไม่ได้เลยขอแข่งนี่ก็คือไปละโซน4แล้วอะไรเงี้ยครับอันนั้นคือใช้ฟิลซึ่งผมขอย้อนกลับมาเรื่อง lactate HO ก็คือแล้วถ้าเราคำนวณหา lactate HO แล้วก็คำนวณเพื่อที่หาว่าโซน2มันเท่าไหร่เนี่ยมันจะไปอยู่ประมาณโซนที่3ของการแบ่ง5การแบ่งแบบ5โซนเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิ่งโซนที่2ผมก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันควรจะเป็นโซนที่2ตามที่อยู่ในนาฬิกาเราหรือเป็นโซนที่3กันแน่อันนี้ผม Open Discussion นะครับคือเปิดให้เราคุยกันดีกว่าคือในฐานะผมคือผมเป็นพวกแนวสปีดผมแข่งเพื่อหวังผลคือผมแข่งค่อนข้างจะหวังในเรื่องของเวลานะครับในเรื่องไตรกีฬาอะไรจักรยานทุกอย่างผมจะค่อนข้างหวังในตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าผมต้องการหวังที่เวลาเนี่ยเวลาผมจะซ้อมเพื่อจะปูพื้นของผมเนี่ยเขาเรียกว่าแอโรบิกเบสก็คือการซ้อมเพื่อให้ฐานนี่มันกว้างก่อนก็คือให้เรามีการใช้ออกซิเจนได้ค่อนข้างดีพื้นเราเยอะปุ๊บเราจะไปแอโรบิกมันก็จะง่ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะซ้อมที่โซนที่3ยังไม่ซ้อมที่โซนที่2เพราะว่ามันเบาไปอันนี้คือ ความหมายคือเอาตัวเลขในประสบการณ์และในวิจารณญาณส่วนตัวของอาจารย์ ครับผม ว่าโซน2โซน2เนี่ยฮาร์ดเรทเท่าไหร่ ถ้าเอาตามผมเองนะครับ ต่อ maximum heart rate ตอนนี้ผมเองผมอายุ34อะไรกัน35ผมคำนวณของผมตอนนี้ได้อยู่ประมาณ140 กี่เปอร์เซ็นต์ 150อันนี้จะประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์ของ maximum heart rate 70%ดรจูนะครับ โซน2ของอาจารย์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ของ maximum heart rate จริงๆเนี่ยผมคุยโซน2หรือเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยเพื่อสื่อสารกับคนอื่น เอาตัวเองคนอื่นช่างเขา ไอ้คนประเด็นนี้ครับผมเลยจะบอกนี้ครับว่าเวลาผมซ้อมผมไม่ได้สนใจที่ตัวเลข ใช่แอปก็คือเบสที่ ผมก็เลยจะบอกนี้ครับว่าเพราะถ้าบอกตัวเลขไปก็จะเหมือนกับว่าทุกคนไม่เท่ากันอย่างเช่นว่าผมถึงยกประเด็นเรื่องเทสออฟขึ้นมาอันนั้นเป็นวิธีการหนึ่งว่าแค่ไหนที่เราจะเบาพอก็คือว่าเราพูดเป็นประโยชน์ได้ในขณะที่วิ่งนะครับหรือผมใช้วิธีนับก้าวกับหายใจลมหายใจของตัวเองอย่างเช่นว่าไม่รู้ทำกันหรือเปล่านะฮะสมมติเราวิ่งเข้าไปเนี่ยซ้ายขวาใช่ไหมเข้าออกคืออะไรครับ4เข้าออก4ถ้าอย่างเงี้ยโอเคผมเป็นการวิ่งที่สบายแต่ถ้าเกิดผมเล่นขึ้นมาปุ๊บมันจะกลายเป็น4 3หรือ3 3หรือ2 2หรือ1 1นี่คือแบบสปรินต์เต็มที่เลย9 ต่อ 9 9 ต่อ 9เลยจริงๆแล้วที่ผมวิ่งแล้วไปได้สบายๆเนี่ยมันประมาณสัก4 หรือ3 เต็มที่คือ3 ถ้าเป็นเร็วกว่านั้นเนี่ยแสดงว่าโอ้โหผมเลยคือผมรู้สึกนะว่ามันเลยโซน2อยู่ที่ว่ามาแล้ว หมายว่าหายใจเข้า 4เข้าออกซึ่งลึกมากถ้าผมวิ่งไปแบบว่าจะวิ่ง5-6เลยตามไปเข้าผมมักจะเอาให้ออกเยอะกว่าเพราะการที่เราหายใจที่ดีคืออะไรครับเอาอากาศออกจากปอดให้มากที่สุดและเดี๋ยวอากาศดีมันจะขับไหลเข้ามา อะไรเยอะกว่านะออกเข้า ออกให้มันสุดไปเลยออก ใช้ออกนี่ใช้เวลานานกว่า ครับคือการเข้าเราแค่อ้าปากเนี่ยลมก็เข้ามาแล้วเพราะปอดเราแฝงออกไปใช่ไหมฮะแค่เราอ้าปากอากาศก็ด้วยแรงดันมันเข้าปอดเราเอง แต่โดยธรรมชาตินะที่ผมเป็นนะครับ เวลาหายใจเข้าเนี่ยผมคิดว่าคนก็เป็นเหมือนผมนะคือหายใจเข้าจะนานกว่าหายใจออกใช่ไหม ใช่แต่นี่กลับการนี่ฮะ แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นนะครับเท่ากับว่าเราสูดอากาศเข้าไป1 ลิตรเราใช้เวลาออกเนี่ยปรากฏว่าอากาศ1 ลิตรเนี่ยเราอาจจะปล่อยออกแค่20% แล้วกันนะ 20%ที่เหลือเนี่ยมันยังเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เต็มเลยที่เราไม่ได้ออกมาถูกไหมแต่ถ้าเราออกมาแค่ได้มากที่สุดอากาศที่เข้าไปจะเป็นอากาศใหม่เข้าไปนั่นคือเวลาฝึกโยคะหรือทุกอย่างหนังกำลังภายในทุกเรื่องนะครับที่บอกว่าเกี่ยวกับลมปราณอะไรเนี่ยมันคือ
เรื่องการหาย อัน ใจ นี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวหรือว่าไปเก็บมาจากทวิตเตอร์ เอาไปผมก็ส่วนตัวก็ Google ด้วย ผมถามเรื่องวิ่งเท้าเปล่าคำว่าวิ่งเท้าเปล่าวิ่งบนถนนคอนกรีตหรือวิ่งบนถนนดินหรือบนถนนหญ้าที่ทำ อ๋อครับไม่คือมันเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของผมนะฮะคือมอร์ตันนิวโรมามันทำให้เวลาใส่รองเท้าเนี่ยแล้วมันจะบีบทำให้มีปัญหา ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการถอดรองเท้าวิ่งซะเลยนะนี่เป็นที่มานะครับงั้นแล้วผมก็เลยไปศึกษาเรื่องวิ่งเท้าเปล่าทีหลังนะการวิ่งเท้าเปล่าเนี่ยสุดท้ายมันจะมีข้อจำกัดเรื่องของความสกปรกกับความอันตรายอะไรมันบาดเท้านะผมก็เลยขออนุญาตครับผมก็เลยใช้รองเท้าเป็นแบบ5 นิ้วแบบนี้นะท้ายสุดก็ใช้อย่างนี้แล้วแก้ปัญหาได้แต่ตอนที่ผมทำผมก็เรียนรู้หลายอย่างนะแล้วผมได้อะไรจากตรงนั้นนะครับคือว่าที่ถามคำถามคือเปรียบเทียบหลายๆพื้นผิวเนี่ยบางคนจะบอกว่าเราควรจะวิ่งในพื้นที่นุ่มเพื่อเป็นการฝึกวิ่งเท้าเปล่าก็ไม่เถียงนะใช่ในการเริ่มต้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยยิ่งพื้นแข็งยิ่งพื้นมันมีอุปสรรคเราจะฝึกวิ่งเท้าเปล่าได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเราเป็นการวิ่งเท้าเปล่าฝึกว่าให้เวลาที่เท้าเราสัมผัสพื้นเนี่ยกล้ามเนื้อกับเส้นประสาทเนี่ยเราไม่เคยฝึกมันนะฮะเพราะเราใส่รองเท้ามาตลอดชีวิตนะครับงั้นตอนที่เราฝึกเนี่ยให้นึกว่าตอนนี้นะถ้าทุกคนถอดรองเท้าแล้วไปวิ่งบนพื้นคอนกรีตแข็งๆร้อนๆแบบกลางแดดร้อน 40-50 องศาเนี่ยทุกคนจะวิ่งไม่เหมือนท่าปกติของที่เราวิ่งแน่นอนถูกไหมฮะเราใส่รองเท้าตอนนี้เนี่ยเราจะเอาส้นลงกระแทกปักไปได้เพราะส้นรองเท้ามันจะมีคุชชั่นที่ส้นใช่ไหมฮะแต่นึกภาพตอนที่เราวิ่งบนพื้นร้อนๆนะฮะอันนั้นคือท่าที่เพอร์เฟกต์ที่มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของแต่ละคนนะแต่ว่าถ้าเราไปเจอสถานการณ์ปกติเราจะทำไม่ได้ร้อนเราก็จะวิ่งโยงแล้วจะนุ่มมากแล้วก็เบามากอันนั้นคือโดยธรรมชาติแต่เราจะฝึกยังไงให้เราวิ่งอย่างนั้นโดยธรรมชาติได้คือตอนนี้พอผมฝึกอย่างนั้นอยู่ปี 2 ปีตอนนี้มาใส่รองเท้าเนี่ยเราก็ทำให้เราสามารถลงเท้าได้ทุกแบบนะจะลงปลายเท้าจะลงส้นเท้าจะลงข้างเท้าจะเอียงบ้างเมื่อยบ้างแล้วก็เอียงบ้างเนี่ยเราบังคับได้เองแต่ว่าตรงนี้อย่างที่บอกนะว่าเราควรจะใช้เวลาในการฝึกเวลาเราฟังคนพูดอย่างเงี้ยผมมักจะบอกเสมอว่าคนพูดเขาบอกไม่หมดนะว่าเขาทำอะไรมาบ้าง เป็นตาปลาแบบวิ่งเท้าเปล่า ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ขนาดนั้น ไม่เคยไปเลย ครับถ้าเป็นตาปลาแสดงว่าวิ่งมากเกินไปเพราะผมวิ่งเนี่ยถ้าเกิดวิ่งเท้าเปล่าใหม่ๆนะครับวันแรกอาจจะวิ่งแค่100 เมตรพอไม่ต้องเกิน100 เมตรก็พอ ไม่เป็นแผลอะไรนะแผล พองนั่นนะครับเขาเพราะว่าเราวิ่งมากเกินไปเพราะว่ามันมีหลายส่วนนอกจากประสาทกล้ามเนื้อแล้วยังมีเรื่องผิวหนังอีกใช่ไหมผิวหนังที่เรายังไม่แข็งแรงพอก็ต้องให้มันเหมือนอย่างที่บอกนะเหมือนกับเราเล่นกีฬาชนิดใหม่เลยเราก็ต้องเริ่มจากตรงนั้นมาก่อน ตอนนั้นต้นกัดวิ่งเท้าเปล่า มีให้เดี๋ยวอาจจะมีครับ แล้วก็ต่อนะครับเรื่องหัวใจต่อเลยนอกจากโซนแล้วพี่ที่หลายๆคนอาจจะอยากรู้นะครับในเคสของจอมบึงกับขอนแก่นที่มีนักกีฬาหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะแล้วก็แต่ว่าโชคดีที่ช่วยฟื้นทันนะครับก็เลยถามพี่เปิ่นเลยว่าในฐานะที่พี่เปิ่นเป็นอาจารย์ CVT ด้วยจะถามว่าโอกาสมากน้อยขนาดไหนที่นักกีฬาที่จะมีโอกาสที่หยุดหายใจหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์มากน้อยขนาดไหนแล้วก็มีอันตรายขนาดไหนในระดับนักกีฬาครับจริงๆถ้าพูดถึงว่าโอกาสจะเกิดมันก็ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับยกเว้นว่านักกีฬาที่เป็นเขาเรียกว่าจะเป็นนักที่มีสุดโต่งในพวกนักกีฬาที่แบบนักกีฬาจริงๆโอลิมปิกอะไรเงี้ยพวกนั้นจะมีไอ้พวกนี้เยอะมากกว่าพวกเราเยอะมากคือพวกนั้นนี่เกิดจากการที่หัวใจมันทำงานค่อนข้างจะดีมากดีเกินไปจนมันหนาเพราะว่าร่างกายถูกฝึกหนักๆมาตลอดเวลาหัวใจก็ต้องพยายามที่จะหนาตัวขึ้นเพื่อที่จะรับกับการทำงานพวกนี้หนามากพอมันหนามากมันหนาเกินไปปรากฏว่าตอนที่ออกกำลังกายไปเรื่อยๆร่างกายขาดน้ำไอ้ความหนาเนี่ยมันทำให้หัวใจขยายไม่เต็มที่เพราะว่าเราขาดน้ำไปพอดูไอ้ตัวน้ำที่มันลงมาในหัวใจมันก็น้อยลงไอ้ตัวสเปซที่เหลือไอ้ช่องว่างที่เหลือมันก็จะแคบพอคราวนี้มันก็เกิดภาวะเหมือนกับแบบหัวใจขาดเลือดเพราะว่ามันเลือดไม่ออกหัวใจมันบีบเลือดไม่ออกต้องจะบีบอันนี้คือภาษาอังกฤษเรียกว่าโบคัมคือการที่หัวไอ้ตัว
กล้ามเนื้อหัวใจมันหนาผิดปกติ เป็นสาเหตุการตายในนักกีฬาอันดับหนึ่งก็คือไอ้พวกนักฟุตบอลที่เตะบอลแล้วก็อยู่ดีก็อยู่แล้วก็คือไปนอนแล้วก็เตะมาหามลงไปเลยอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากไอ้อันนี้แหละ แต่ที่จอมบึงเท่าที่ทราบนี่ไม่ใช่นะครับจอมบึงนี่เป็นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่มันผิดปกติอยู่ดีวิ่งไปแล้วหัวใจไปเต้นผิดปกติปุ๊บหัวใจก็เลยทำงานผิดปกติแทนที่จะบีบตัวก็ไม่บีบมันก็แต่เป็นริ้วไปแทนตอนนั้นโชคดีมีเครื่องช็อค AED มาพอดีก็ช็อกปุ๊บก็กลับมาฟื้นเหมือนเดิมเลยปกติเขาก็ไปตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ไม่ได้เป็นอะไรก็อันนั้นนี่เป็นเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่มันผิดปกติก็อีกเรื่องหนึ่งงั้นในแบบเราถ้าให้เราสังเกตเอาเถอะครับว่าถ้าเราออกกำลังกายแล้วไม่มีอะไรก็อย่าเพิ่งไปกังวลเลยมากในพวกนักกีฬาที่ไม่ออกกำลังกายเยอะรุนแรงแบบโกน5ต้องซ้อมสูง5อยู่ตลอดเวลาเพื่อจะให้แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยพวกนี้ไม่ค่อยมีเพราะงั้นวิธีที่ให้ปลอดภัยก็คือต่อเลยนะพี่ต่อเลยนะครับจากปี2 ปีแล้วหลายๆคนอาจจะเห็นที่ทั้งพี่ป๊อกแชร์เองหรือว่าเป็นพี่หมอไก่แชร์เรื่องเคสหนึ่งที่เป็นคนโรคหัวใจแล้วก็สามารถวิ่งมาราธอนได้ซึ่งต้นเรื่องก็คือเป็นเคสของพี่เปิ้ล ก็ถามพี่เปิ้ลว่าเคสนั้นมันเป็นยังไงพี่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเคสนั้นจริงๆคือคนนั้นเป็นคนไข้ไม่ขอบอกชื่อเลยกันนะครับก็ถ้าเราไปวิ่งที่แถวๆเนี่ยครับห้วยตึงเท่าคันคลองก็จะเจอแกวิ่งอยู่ประจำแกเป็นนักกีฬาอยู่แล้วแกก็อายุ50 กว่าวิ่งได้เรื่อยๆวิ่งมาราธอนมาตลอดวิ่งมาราธอนไป20-30 รายการวิ่งอะไรนะรีเลนเลสกี่ชั่วโมงอะไร72ใช่ไหม24 ชั่วโมง40อะไรทุกอย่างวิ่งได้เป็น70-80 โลทั้งที่หัวใจแกรั่วอยู่ก็คือถ้าเป็นคนปกติแค่เป็นอย่างเงี้ยแค่ไปเดินนิดหน่อยก็จะเหนื่อยแล้วแต่แกวิ่งได้เรื่อยๆอันนี้ก็คือหลักการหนึ่งก็คือแกวิ่งได้คล้ายกับบน2นั่นแหละก็คือแกวิ่งแล้วแกรู้ไงครับว่าเฮ้ยขนาดเนี้ยมันเริ่มไม่ไหวแล้วผ่อนหน่อยคือถ้าถามแกวิ่งเนี่ยแกก็ไม่ใช่เป็นคนที่วิ่งเร็วอะไรครับก็คือวิ่งเรื่อยๆแต่แกรู้แกประเมินเรื่อยๆในแต่ละระยะที่แกวิ่ง42แกก็วิ่งไปเรื่อยๆอาจจะจบ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแต่ก็โอเคก็เข้าได้ทั้งที่หัวใจรั่วอยู่ขนาดนั้นนะครับก็คือคนเนี้ยจริงๆมีข้อบ่งชี้ในการตัดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอาการแกน้อยมากอาการที่ไม่มีวิ่งมาราธอนได้ทำงานได้เหมือนคนปกติเลยแต่เพราะว่าไอ้หัวใจมันเริ่มทำงานเริ่มแบบว่าไม่ดีแล้วเพราะว่ามันทำงานมันหนักมากมันรั่วนานๆก็เลยต้องมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดคนนี้เราก็เปลี่ยนไอ้ตัวเป็นลิ้นไปแล้วก็หลังจากนั้นก็แกก็คงกลับไปวิ่งเหมือนเดิมครับก็มีประเด็นหลายอย่างที่ของแพทย์นะครับเรื่องเกี่ยวกับลิ้นอะไรลิ้นที่ยืดอะไรที่ผมพิมพ์ไปประมาณนี้พี่เรื่องหลายๆคนอยากรู้นะครับโฮเทลที่พี่ทั้ง3พี่กิ๊บพี่บาสพี่จุ๊บแล้วจบมาก็จะให้พวกพี่ๆ3 คนเนี่ยเล่าประสบการณ์โฮเทลให้ฟังว่าจริงๆต้องถามว่าอะไรโดนใจให้ไปวิ่งโฮเทลระยะทางรวม300 กิโลพี่300 กิโลนะครับแล้วก็ใช้เวลาพี่จุ๋มนี่3 วัน 2 คืนนะครับพี่แล้วก็พี่กิ๊บเนี่ยดังในช่วง5 คืนครับก็คืออยากรู้ว่าไอ้จุดเริ่มต้นในการที่สร้างแรงบันดาลใจให้ไปวิ่งโฮเทลเนี่ยคืออะไรแล้วก็ประสบการณ์ในโฮเทลอย่างพี่กิ๊บนะครับเห็นก้อนหินเป็นหมาวุ้นเดิลอะไรเงี้ยจะให้พี่กิ๊บเล่าให้ฟังก่อนเอาพี่จุ๋มเดี๋ยวผมเล่าว่าโฮเทลคืออะไรแล้วกันเดี๋ยวก็น้องเล่าประสบการณ์นะครับคือคำว่าฮ่องกงโฮเทลเนี่ยจริงๆผมก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าฮ่องกงเนี่ยมีภูเขาเยอะมากจริงๆแล้วฮ่องกงเนี่ยภูมิประเทศเหมือนญี่ปุ่นนะครับคือว่าพื้นที่คือส่วนใหญ่คือภูเขาหมดเลยเป็นเกาะคือเกาะภูเขาไอ้คนที่บอกอยู่เยอะมากๆเนี่ยมันแค่อยู่ริมทะเลเป็นที่ราบนิดหน่อยแล้วก็อาจจะมีที่ราบเชิงเขาก็ไปสร้างตึกเต็มไปหมดเลยทีนี้เขาเนี่ยเขาเยอะมากนะครับพื้นที่ของเขาผมว่าเกินประมาณ 80% ในภูเขา แล้วก็เป็นประเทศที่มีประชากรไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเทียบในระดับโลกเนี่ยผมไปดูรายการใหญ่ๆเนี่ยจะมีนักกีฬาจากฮ่องกงที่เป็นนักวิ่งเทรลเยอะมากนะครับเพราะว่าเขามีพื้นที่เยอะและที่สำคัญคือ
รัฐบาลนะครับเขาสนับสนุนในการที่จะสร้างเทรลแบบถาวรแต่ถ้าเราขึ้นดอยสุเทพที่เป็นทางเทรลเนี่ยที่เป็นทางป่าเนี่ยนะครับมันจะเป็นทางที่ชาวบ้านเดินนะครับแต่ที่ฮ่องกงเนี่ยจะมีเส้นทางที่รัฐบาลไปทำเป็นเทปูนไว้ให้นะครับเป็นทางลาดมันพื้นก็จะแข็งเป็นบันไดเยอะมากนะครับบันไดบางคนก็บอกเป็นอุปสรรคนะครับคือว่าบันไดมันแข็งแล้วก็ชั้นมันสูงแล้วตัวบันไดเองที่มันผุหรือมันพื้นดินมันหายไปมันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคบ้างแต่ยังไงก็แล้วแต่เป็นประเทศที่มีทางเทรลเยอะมากนะครับแล้วเขาจะมีการตั้งชื่อเทรลด้วยว่าเช่นชื่อเทรลว่าแมกนีโพสอย่างเงี้ยนะครับยาว100กิโลทุกๆ500เมตรจะมีป้ายหลักกิโลเมตรเขียนลัติจูดลองติจูดอะไรต่างๆทั้งหมดเลยนั้นคือใครก็ได้กลางคืนอื่นๆก็ไปเดินได้นักกีฬาเขาเลยมีเยอะมากทีนี้คำว่าโปรเทรลเนี่ยก็คือว่าเขาเอาเทรลหลักๆของฮ่องกงนะครับยาว100กิโลอันนี้คือคอสเกาลูนเลยจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับแล้วก็อีกเทรลหนึ่งคือเทรลวิลสันก็คือจากเกาลูนจากเทริทอรี่แถวแผ่นดินใหญ่จีนลงมาสุดเกาลูนนะครับแล้วต่อมาเกาะฮ่องกงอยู่ตอนใต้อันนี้คือวิลสันเทรลอีกอันนึงตรงมาถึงใต้นะครับในเกาะฮ่องกงก็ไปตะวันออกสุดนะแล้วมาตะวันตกสุดอันนี้คือฮ่องกงเทรลตลอดเกาะฮ่องกงขึ้นเขาตลอดเนี่ยนะครับแล้วก็ข้ามเกาะมาเกาะลันเตาก็เป็นเกาะซึ่งเขาไปอนุรักษ์เอาไว้เป็นแหล่งทรัพยากรของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีคนอยู่เนี่ยก็มีเทรลอีก78กิโลนะเป็นเทรลที่เขามีชื่อเสียงอยู่4อันนะครับแล้วก็มีฝรั่งเยอรมันคนหนึ่งก็เลยตั้งกติกาหนึ่งไว้ว่าตั้งกติกาเกมการแข่งขันฮ่องกงโปรเทรลคือวิ่ง4เทรลนี้ต่อกันนะไม่มีหยุดนะครับไม่มีการหยุดเนี่ยสเตจเดียว4รวมระยะทางก็298กิโลความสูงประมาณ 14,000 เมตรนะครับแต่ว่าระหว่างเปลี่ยนเทรลรวมระยะเวลาหมดนะครับคุณจะนั่งแท็กซี่นั่งเรือเฟอร์รี่นั่งรถไฟใต้ดินเพื่อจะไปต่อในระหว่างเทรลเนี่ยต้องรับรวมเวลาหมดนะคนที่จะถือว่าสำเร็จต้องทำได้60ชั่วโมงทั้งหมดใน4เทรลนะผ่านจัดมา4 หรือ 5 ปีเนี่ยยังไม่มีใครเป็นฟินิชเชอร์ในโลกนี้นะยังไม่มีใครเลยคือทำได้ก็คือเกิน60กิโลเขาก็ยังมาคอนแทคเรทให้นะคือเช่นไม่ทัน60ชั่วโมงก็จริงนะครับแต่ว่าเป็น70-80ชั่วโมงเข้ามาปุ๊บเขาก็มาเปิดแชมเปญให้แล้วตั้งชื่อว่าเป็น Survivor ก็คือผู้รอดชีวิตนะครับผู้รอดชีวิตเข้าเส้นชัยได้นะครับคือตอนนี้มี Survivor อยู่ประมาณ20ประมาณ10กว่าคนนะครับที่ผ่านมายังไม่มีคนไทยไปนะครับก็พวกเราก็ไปเดี๋ยวได้ให้เขาเล่าตอนไปนะฮะทีนี้อันนึงคือว่าเทรลเนี้ยทั้งหมดไม่ใช่การแข่งขันไม่มีการซัพพอร์ตคุณวิ่งดูแผนที่ไปกันเองนะแล้วก็มาบอกเลยว่าจุดจบอยู่ที่ไหนแล้วเขาก็จะมารับจุดจบอันนี้เราก็ต่อไปกันก็จุดเริ่มต้นจากโฮเทลนะครับเกิดจากว่ามันมีงานอัลต้าเทลทอล์กเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับเขาเชิญโซไวเวอร์คนหนึ่งชื่อแจ็คลานันเต้ทุกคนหลายคนอาจจะรู้จักอยู่ก็เขามาเป็นเกสต์พูดแล้วก็มีพวกผมเนี่ยครับ 3-4 คนไปนั่งฟังก็เลยคิดว่ามันเป็นงานที่แบบแปลกดีอะไรเงี้ยก็เลยอยากไปลองวิ่งดูก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มประหลาดรันเนอร์นะครับก็ตอนนั้นมีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด9คนครับผมก็จริงๆตั้งมาไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเป็นอย่างอื่นนะครับก็คือเป็นตั้งเดิมก็คือตั้งมาเพื่อรวมกลุ่มคนที่อยากไปโซเทลนะครับก็ค่อยๆดึงสมาชิกเพิ่มขึ้นมาแต่ละคนก็มีผมมีรัชชี่มีที่บ้านนี้ตามมาทีหลังครับผมครูพงษ์แล้วก็มีสมาชิกคนอื่นด้วยครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพอทั้งกลุ่มประหลาดรันเนอร์มาแล้วเนี่ยพวกเราก็คือแต่ละคนอยู่คนละจังหวัดกันต่างคนก็ต่างซ้อมกันก็สไตล์การซ้อมก็หลายรูปแบบครับบางคนก็วิ่งขึ้นเขาบ้างวิ่งลองรันบ้างอะไรบ้างส่วนผมก็มาเชียงใหม่ครับผมซึ่งระหว่างนั้นผมก็มีการลงงานเป็นระยะ100 โล 100 ไมล์อยู่เรื่อยๆเพื่อเป็นการซ้อมไปในตัวทีเนี้ยพอถึงวันแข่งจริงนะอย่างที่พี่จุ๊เล่านะครับก็คืองานนี้เป็นงานที่เซลล์ซัพพอร์ตความยากของมันก็คือพวกเราต้องอดนอน
ตลอดระยะเวลาที่เราวิ่งจนกว่าจะจบเข้าเส้นชัยนะฮะซึ่งของผมเนี่ยผมต้องอดนอนทั้งหมด5 คืนผมใช้วิธีงีบสั้นๆเอาก็คือพอวิ่งปุ๊บถึงเวลาไหนที่เราสามารถหลับได้ระหว่างที่วิ่งอยู่เนี่ยผมจะแวะงีบเลย10 นาทีซึ่งมันจะมีโมเมนต์นี้อยู่นะครับระหว่างเราวิ่งเราสามารถหลับในไปได้เลยครับ หลับไป ตอนนั้นเราจะรู้แล้วว่าเราต้องหลับผมก็จะนอนข้างถนนเลยครับ10 นาทีแล้วก็วิ่งต่อซึ่งมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ตอนเราวิ่งอากาศมันหนาวด้วยมันบังคับไปในตัวว่าเรานอนนานกว่านั้นไม่ได้ครับนอน10 นาทีก็จะตื่นด้วยตัวเองแล้วพอเราอดนอนไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาเรามองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะจินตนาการเป็นภาพหลอนตลอดเลยครับเห็นเป็นหมาบ้างเป็นคนถือไม้เท้าบ้างเป็นซึ่งประสบการณ์เนี่ยเดี๋ยวให้พี่บาสเกิดบ้าง เอาเลย เอาเลยพี่ ก็เดี๋ยวผมเล่าก่อนว่าคือผมเป็นคนสุดท้ายที่จะไปอยู่ในกลุ่มโฮเทลก็มันเป็นวันจิตตกธรรมดาวันหนึ่งที่เราเล่นเฟซบุ๊กก็ไม่รู้จะทำอะไรดีคือเหมือนกับเวลาเราเลือกรายการแข่งนี่นะครับเราก็รายการนี้จบรายการนี้เราจะไปไหนก็จินตนาการไปเรื่อยๆมันเจอพอดีมันตกรายการนี้พอดีเขาชวนมาหลายรอบแล้วผมไม่อยากไปเพราะว่ามันมีแต่คนบ้าไปยังสติดีอยู่ไม่น่าไปพอดีวันนั้นสติก็เลยตอบรับไปเพราะว่าแต่ทีนี้มันเวลามันซ้อมมันน้อยครับคือปกติผมจะเน้นสปีดตอนนั้นก่อนหน้าที่จะไปโฮเทลยาวสุดผมก็ลงแค่เกาะช้างแล้วก็ซ้อมยาวสุดแค่ประมาณ8-9 ชั่วโมงแค่นี้แค่ประมาณนี้ซ้อมแบบยาวๆ100 โลเลยไม่วิ่งอ่ะคนปกติไม่วิ่งผมก็เป็นคนปกติจนวันนั้นจิตตกก็ไปคือปากค่อยไปวันเดียวพอกลับมาอีกวันหนึ่งเสียใจแล้วทำอะไรลงไปแต่ทีนี้ไปจองตั๋วเครื่องบินอะไรถอยไม่ได้แล้วไงเสียตังค์แล้วถอยไม่ได้คือถ้ายังไม่เสียตังค์นี่จะถอยเลยนะพอเสียตังค์ไปปุ๊บถอยไม่ได้ทีนี้พอมีสปอนเซอร์มีอะไรมาเริ่มยิ่งถอยไม่ได้ก็ไปใหญ่พวกซันโบพวกอะไรเขาก็ให้เงินสนับสนุนมาพอถึงข้ามไปวันแข่งจริงเลยคือมันเป็นเทลที่บางแข่งก็ค่อนข้างเยอะทีเนี้ยเนื่องจากว่าเราแข่งมาเรื่อยๆแล้วการเตรียมตัวเราน้อยแล้วเรามาแข่งเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากคือความเข้าใจได้ของผมคือเทลต้องเป็นพื้นดินแน่นอนเทลไม่มีเทลบ้านไหนเป็นซีเมนต์ไอเทลของผมเป็นซีเมนต์ประมาณ 70% เป็นพื้นซีเมนต์พื้นซีเมนต์แบบแข็งๆผมวิ่งไปเหมือนกับพวกม้ากับแล้วทีเนี้ยพอมันเป็นพื้นซีเมนต์เราวางแข่งไปพื้นดินพวกข้อเท้าพวกข้อต่ออะไรที่เราซ้อมมาผมก็จะซ้อมคู่กระดึงซ้อมทางที่เป็นทางเทลตลอดพอมาเจอพื้นซีเมนต์ก็แต่ทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเราวางแผนผิดเพราะว่าเราวิ่งกับขนาดน้อยคือพื้นซีเมนต์ที่ผมไม่โทษฮ่องกงนะเขาก็มีมาเป็นของเขาเองคือโทษตัวเองที่ไม่ทำกันบ้านมาก่อนเขาก็มีมานานแล้วต่อมาคือของที่แบกคือก็ไปฟังเขาความรู้น้อยก็ไปฟังเขาต้องแบกกันคนละ6-7 โลถึงก็ได้สปอนเซอร์มาเอาตังค์ไปซื้อกระเป๋าใบใหม่ซื้อมันเป้เดินป่าไปเลยใช้ได้เยอะดีทีนี้ปัญหาของมันคือเนื่องจากเราเป้เดินป่าเราใบใหญ่ไงเราไม่แคร์แล้วใบใหญ่ปูใส่ได้หมดอะไรกันยันพี่จุ๋ม3 กิโลพวกผมคนละเกือบ8 กิโลกระเป๋าผมคนละเกือบ8 กิโลแล้วนึกถึงมันเป็นเป้สกิ้งเวลาวิ่งมันจะอยู่อย่างนี้คือมันจะสายไปสายมาคือเหมือนเป้พี่จุ๋มเป็นเป้สปอนวิ่งมันจะแนบตัวไปพวกผมก็สักไปเอาลูกตุ้มกับลูกหนึ่งแล้ววิ่งสายไปสายมาเพราะฉะนั้นผมก็ถอนตัวไปก่อนกับบาดเจ็บที่ข้อเท้าก็คือเนื่องจาก1ก็คือไม่รู้จักสภาพสนาม2ก็คือการวางแผนผิดพลาดนะครับก็ถอนตัวมาก่อนที่จะบาดเจ็บมากใช่ครับพื้นแข็งแล้วก็เราแบกของมันไม่แนบไปกับตัวเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวิ่งขยับน้ำหนักมันก็จะถูกสาดมากกว่าปกติก็เนี่ยผมว่าป๋าเสร็จแล้วป๋าใช้เป้ป๋าเนี่ยวิ่งวิ่งอะไรป๋าก็ใช้เป้ป๋าเนี่ยเป้ธรรมดาป๋าเสริมคือวีเป็นขัดเวลาที่ยางยืดเวลาไอ้ที่เขาตัดป๋าไปรับอีกทีเพราะนั้นป๋าดูว่าเป้ใบน้ำทุกใบอ่ะ
มันไม่สมควรเพราะว่ามันไม่ได้รักเขาไม่ได้ใส่แต่พอเรารักเนี่ยปั๊บเขาไม่ได้ใส่ไม่ได้กระแทกเราก็ใช้ที่ตีอยู่คือสายก็ใช้ไปแล้วมันไม่ได้กระแทกเลยไปนัดต่อไปจะกระแทกครับก็ใส่ของเยอะกระแทก ต้องให้ป๋าเสริมครับสำหรับหลายๆคนที่เป็นนักเดินป่า แล้วอยากสนใจมาเทรลรันนิ่งนะครับต้องให้ป๋าเสริมว่าควรเตรียมตัวยังไง แล้วก็การจัดการตัวเองควรทำยังไงนะครับป๋า ยากเพราะว่าคือเป้าหมายของป๋านี่คือโอเคเราเดินจะดูเวลาเขาก่อนเราสมัครอันนี้เวลาขนาดนี้เราสามารถเดินแค่เดินเร็วเราจบแล้วแล้วเดินจบป๋าสมัครคืออยู่100 กิโล30 ชั่วโมงที่ถ้าเราวิ่งง่วงจริงเนี่ยป๋าได้จบเฉยๆไม่ได้วิ่งเลยแล้วจบแล้วก็เข้ามาดูว่าเราจะวิ่งแค่กี่ชั่วโมงเราแผนดีว่าจะขยันปกติมันไม่เป็นรอบเพราะเกิดมานี่ซ้อมมา2 ปีนี่ซ้อม15 กิโลต่อครั้งเท่านั้น4 โล 5 กิโลเพราะที่เนี่ย2 ปีเคยวิ่งเกิน10 กิโลอยู่5 ครั้งที่ซ้อมนะแค่นั้นนะ วิ่งมินิเกินชั่วโมงแต่วิ่ง200 โลได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเส้นทุกเส้นมันเป็นเส้นเล็กเมื่ออย่างพวกนี้จะมีหลักๆเป็นเส้นเล็กแท้ๆเลยเพราะนั้นมันก็จะกระบวนการในตัวอย่างคือที่เขาลงเขาเนี่ยต้องเรียนใช้ความรู้อย่างเดียวในเราต้องสู้เพราะว่าเป็นทางลาดเป็นเราง่ายแล้วก็คือทางเทคือจริงๆแล้วผมชินมา12 ปีที่จะเดินขึ้นเขาแบกเขาที่เรียกแบกของกับเป้เนี่ยติดปากก็เดินแบกเป้หน้าหลัง20 โลก็จนชินหน้าหลัง20 โลข้าวของทุกอย่างลูกถามก็แบกไม่หมดเราต้องแบกเป้ฝาจะอ้วนมากจานชามกระทะข้าวที่ไปชิ้นทุกอย่างตึงแบกไม่หมดตัวแบกผิดเพราะว่าเราฝึกเสมือนที่ป่าจะไปขึ้นเดินเนี่ยครับเสมือนเพราะว่าของติดตัวเนี่ยประมาณ20 กิโลคือไม่ใช่แบกของรองเท้าเนี่ยกับความกว้างถุงเท้าของป่าเนี่ยกันแล้ว4 โลครึ่งนะโค้ด เฉพาะรองเท้าครับ4 โลครึ่ง กางเกงยาวสูงที่2 โล 2ในข้างใน4 ชั้น 5 ชั้นเสื้อก็ประมาณ4 โลเป็น8 โลครึ่งเด็กอะไรเป็นเรื่องแอสเซนเดอร์ทุกอย่างประมาณ2 โลกว่าที่เป็น2 โลแก๊สออกซิเจนอีกถังละ5 กิโล2 ถังครั้งเดียวแล้วก็มีน้ำอาหารแมสหวานของติดตัวเนี่ย20 โลไม่ใช่แบกของอันนี้แค่ของติดตัวเรา20 โลเพราะนั้นหนักอย่างที่เราผมไปหลังก็ยิน2 คนยินเนี่ยเขามีปัญหาเพราะยินมาตรฐานเขาเดินที่ไหน15 โลขั้นต่ำเป้ครับหนักพอๆผู้ชายทุกคนมาครับก็ไป20 โลแล้วก็เดินเร็วมากเพราะนั้นยินนี่อย่างเช่นคนนี้ก็ฝึกตลอดเขาที่มาขึ้นเขาจากเป้20 กิโลว่าถึงไม่แต่ไม่แบกมันก็รองเท้าก็4 โลแล้วมีก็4 โลเอาของป๋าที่เขาเบอร์ไซส์กว่าป๋าเบอร์4 โลครึ่งใหญ่สุดที่หาที่ได้ อันนี้เรารู้เรื่องการเตรียมตัวใช่ไหมครับเรารู้เรื่องการฝึกซ้อมของแต่ละคนละคราวนี้เราจะแข่งแล้วสนามเทรลในเมืองไทยเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยหลายคนจะเจอเรื่องราวแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับคราวนี้ในประเทศเนี่ยมันไม่เท่าไหร่คราวนี้จะถามเรื่องการเตรียมตัวไปวิ่งต่างประเทศแน่นอนนักวิ่งเทรลหลายคนอยากวิ่งต่างประเทศแล้วการเตรียมตัวไปวิ่งต่างประเทศเนี่ยครับพวกพี่ๆทั้งพี่กิฟต์พี่จุ๋งแล้วก็พี่บาสเนี่ยเตรียมตัวกันยังไงป๋าทุกคนเลยนะครับว่าเตรียมตัวไปวิ่งต่างประเทศกันยังไงครับเริ่มที่ป๋าไปแล้วต่อจากเมื่อกี้ป๋ายังต่างประเทศยังก็มีวิ่งเวียดนาม70 โลกับอิตาลีไม่จบเพราะว่าปกติป๋าเป็นคนหลังๆนี่เป็นไงบางทีนอนแล้วสุดตัวตลอด24 ชั่วโมงมันไปแต่ละครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ได้นอนมา7 วันแล้วคือได้นอนจริงแต่ว่ามันไม่หลับยาที่มันแรงๆต้องกินแค่ตัวใหญ่ท้องเนี่ยป๋ากินเยอะเฉยๆที่พ่อที่เอามาให้นี่ไม่เคยรู้ความรู้สึกว่าเป็นอะไรแล้วก็ได้นั่นมันพออิตาลีถ้าเคยไปมันจะแบบทางหน้าแบบตายขึ้นเป็นหน้าตาเหมือนเลยต้องตายขึ้นเราคิดว่าเราสมองเราสติเราแค่ 95% 90% เลยถอนตัวทั้งที่มีเวลาอยู่แต่ว่าเราลงเขาอีกเราตกเขาตายจะไปเสี่ยงกับความที่มีหน้าที่
นั้นประสบการณ์ในวิ่งต่างประเทศมันน้อยคือปาเพิ่งวิ่งไป2 ตารางขอเชิญ3 คนนี้ดีกว่า พี่จุกอะไรกันพี่ จริงๆประสบการณ์ที่ต่างประเทศของพี่ก็น้อยนะคือไปต่างประเทศเนี่ยตั้งใจไว้ว่าไปแค่ปีละครั้งครับคือผมจะมีปัญหาเรื่องลางานคือมันต้องลางานแล้วมันลาไปบ่อยไม่ได้นะครับเนี่ย2 ปีก่อนคือไปไอรอนแมนที่รังกาวีนั่นคือไปเพราะมันใกล้คือถ้ามีเมืองไทยผมก็คงไม่ไปนะครับแล้วก็ปีหลังจากไอรอนแมนก็กันยาปีที่แล้วปี 2 ปีก่อนนะครับก็ไปปีที่แล้วนะที่แล้วไปที่ฟูจิก็เป็นไปกับกิฟเนี่ยแล้วก็เป็นรายการ100 ไมล์ครั้งแรกนะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าผมเคยจบที่นั่นอยู่แล้วเรียนจบมาที่นั่นก็เลยคุ้นเคยการเตรียมตัวคงไม่ได้มีอะไรมากนะแต่มันคงเป็นเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อจะไปแข่งในระยะที่เราไม่เคยแข่งมากกว่านะแล้วผมก็เชื่อว่าคนที่ไปแข่งเนี่ยอย่างฮ่องกง100เนี่ยก็มีหลายคนนะที่ไปฮ่องกงเพื่อจะไปแข่ง100 โลครั้งแรกมีด้วยอาทิตย์หน้าก็เป็นประเด็นที่เราต้องเตรียมตัวให้เราพร้อมกับตรงนั้นดีกว่านะแต่ว่าส่วนเรื่องอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการผมก็เชื่อว่าสมัยนี้ทุกคนมีประสบการณ์เดินทางต่างประเทศอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าจะย้อนเล่านิดนึงก็คือเรื่องของที่เตรียมไปฟูจิเนี่ยจริงๆมันเป็นที่มาของฮ่องกง100ด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วตอนที่เราสมัครฟูจินี่ย้อนไปตอนกิ๊บเล่าว่ากิ๊บกำลังจะไปฮ่องกงสมัครฮ่องกงเนี่ยตอนนั้นผมชวนเขามาแข่งฟูจิก่อนฟูจิมันเดือนกันยาแล้วฮ่องกงเพิ่งมกราที่ผ่านมาครับคือตอนที่ผมมาซ้อมเพื่อจะไปฟูจิเนี่ยเพราะเราไม่ได้มองฮ่องกงเลยตอนนั้นนะผมไม่ได้สนใจฮ่องกงโฮเทลเลยนะพอผมมองว่าสเต็ปแรกคือเราต้องไป100 ไมล์ให้ผ่านคือ160 กว่าแต่ว่าฟูจิมันจะ170นะครับก็เป็น100 ไมล์ครั้งแรกนะของคนไทยตอนนั้นของคนไทยเนี่ยยังไม่เคยมีใครไปด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นตอนซ้อมเนี่ยผมเคยที่ถ้าเล่าว่าเราเตรียมตัวยังไงนะคือแน่นอนว่าการซ้อมเพื่อไปแข่งเนี่ยอันที่ดีที่สุดคือเราก็ต้องจำลองสถานการณ์ให้มันเหมือนสนามจริงมากที่สุดนะครับเราจะไปวิ่งรอบสนาม400 เมตรเพื่อจะไปแข่งฟูจิมันคงไม่ใช่นะครับผมก็เลยมองหาภูเขาตอนแรกผมก็ขับรถไปเนี่ยดู Google Map เอาอย่างนั้นเลยนะแล้วก็ดูคอนทัวร์ว่าตรงไหนมันเกิน200-400 เมตรมากแต่ว่าก็ไปเจอที่ราชบุรีซึ่งก็ได้นะแต่มันเป็นหลุมเล็กๆท้ายสุดแล้วเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าทำไมผมมาเลือกที่เชียงใหม่นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นว่าตอนนั้นมันมีตั๋วโปรโมชั่นของการบินของสายการบินไลออนแอร์ราคาถูกตอนนี้หาไม่ได้นะครับผมจองเที่ยวหนึ่งเนี่ยประมาณ500-600ก็มีนะที่ถูกมากเนี่ยมาเชียงใหม่ผมก็จองไปเลยนะเกือบ20 เที่ยวใน1 ปีเนี่ยผมมาเชียงใหม่ประมาณ20 ครั้งเมื่อปีที่แล้วนะครับตั้งเป้าคือเพื่อจะไปมาซ้อมเพื่อจะไปฟูจิการซ้อมก็อย่างจิ๊บเขาอยู่ทุกวันเนี้ยจิ๊บช่วงนั้นที่จิ๊บทำ60 กิโลเงี้ยผมก็จะวันธรรมดาผมก็จะไม่ค่อยได้ซ้อมเราก็ต้องทำงานเคลียร์งานนะครับมาคืนวันศุกร์ถึงคืนวันศุกร์เช้าวันเสาร์ก็นั่นแหละ12 ชั่วโมงจนมืดนะจนมืดวันอาทิตย์ก็ไปอีกเช้าจนยันค่ำขึ้นเขาวันจันทร์เช้าก็บินกลับไปทำงานเลยคือถ้าวันไหนอยู่3 วันก็เพิ่มเป็น3 วันติดกันวันไหนอยู่4 วันก็4 วันติดกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็นี่คือเล่นซ้อมเทรลตลอดนะแต่เพื่อไม่ให้มันเบื่อเนี่ยผมจะมีเส้นทางซึ่งวิ่งจากมช.นะครับขึ้นไปถึงดอยปุยไปดอยผากองแล้วก็ไปลงที่สวนพฤกษศาสตร์เศรษฐกิจนั่นคือครึ่งทางแล้วก็ขึ้นเขาต่อไปทางแม่แรมไปออกอำเภอสะลวงตำบลสะลวงครับตำบลสะลวงนั่นก็คือเป็นหมู่บ้านแม่กำเปียงระยะทางไปถึงนู่นก็ประมาณ60 กิโลแล้วเคยไปกับกิ๊บนะวิ่งไปแล้วก็ไปค้างผมมีโฮสต์แฟมิลี่เอาชุดนอนไปไว้ตรงนั้นเลยนะแล้วเขาก็จะคือเขาเตรียมไว้ให้หมดผมก็ไปถึงเนี่ยผมก็แค่ถอดเสื้อเขาก็ซักผ้าให้ผมนอนคืนนึงทำอาหารให้เราก็วิ่งกันกลับแต่จริงมันมีเส้นทางต่อไปเรื่อยๆนะจากตรงนั้นไปถึง3 วันก็จะไปถึงเชียงดาวอยู่บนเขาตลอดก็จะมีเส้นทางอย่างนั้นด้วยนะครับก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยซ้อมไปเรื่อยวันไหนที่เกิดว่าเราวิ่งคนเดียวก็มักจะขึ้นแค่ดอยปุยก็ซ้ำดอยปุยวิ่งจากเนี่ยไปถึงช่างเทียนสมมติ3 ชั่วโมงครึ่งซ้ำดอยปุยจนเย็นขึ้นลงดอยปุยไปเรื่อยนะฮะก็ประมาณ10 กว่าเที่ยว20 เที่ยวนะฮะจนเย็นเราก็วิ่งย้อนกลับอีกครั้งเพื่อจะให้เราชินกับเรื่องของความชัน
นั้นพอไปถึงอันนี้ผมก็พูดไปเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะว่าผมซ้อมอย่างเงี้ยนะครับมันมีความสุขแล้วนะคือเรามาตอนแรกคิดว่าเรามาเพื่อซ้อมนะเราเพื่อจะไปฟูจิใช่ไหมแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยระหว่างที่ซ้อมเราก็รู้สึกอิ่มตัวแล้วนะว่าเคยคุยกับหลายคนว่าก่อนไปจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปแข่งแล้วก็ได้ฟูจิก็คือแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วคือเราก็เลยไม่มีความเครียดแล้วต่อไปฟูจิรู้สึกว่าเนินเขาเนี่ยคือจริงๆแล้วส่วนจุดที่ทุกคนบอกว่ายากแต่ละที่เนี่ยมันจะมีเช็คพอยต์เพื่อไปอีก1 เช็คพอยต์เนี่ยก็ต้องคำนวณกันแล้วต้องไต่ขึ้น800 เมตรต่อเนื่องนะแต่คำนวณแล้วเนี่ย800 เมตรมันเทียบกับที่นี่แล้วเนี่ยผมว่าที่นี่สูงกว่าหรือถ้าช่วงที่รีพีทเนี่ยโอเคก็เท่ากับผมรีพีท5 เที่ยวแต่ผมเคยรีพีทเป็น10-20 เที่ยวถูกไหมฮะมันในแต่ละเช็คพอยต์เนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้โดยที่เราไม่กลัวไม่ตกใจแล้วเราคิดว่าก็คือไม่ได้ยากแล้วนะนั้นตอนที่ซ้อมฟูจิเนี่ยผมไม่ได้มองที่ฟูจิแล้วผมก็มองไปที่โฟร์เทลระหว่างที่ซ้อมฟูจิอยู่นะครับก็มองไปที่โฟร์เทลแล้วก็จริงแล้วมองไปที่อีกรายการหนึ่งนะซึ่งผมบอกเฉพาะคนใกล้ชิดนะว่าไอรายการเนี้ยอีก7 เดือนข้างหน้าแต่ผมเริ่มซ้อมตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนั่นคือเริ่มซ้อมก่อนรายการที่จะแข่งอีก7 เดือนข้างหน้าเนี่ยเกือบ2 ปีอันนี้สิ่งที่ผมซ้อมมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อฟูจิมันไม่ได้ชื่อเพื่อโฟร์เทลหรอกมันซ้อมเพื่ออีก7 เดือนข้างหน้าแต่ทุกรายการมันต่อยอดไปเรื่อยๆพอดีฟูจิมัน170 โลนะครับฮ่องกงโฟร์เทลมัน300 โลความสูง14,000ใช่ไหมฮะซึ่งนั้นตอนที่ไปโฟร์เทลเนี่ยมันผมจะต่างจาก2 คนนี้ว่าที่เขาน้ำใหญ่ๆเนี่ยคือประเด็นคือผมได้เปรียบกับเขาหลายเรื่องใช่ไหมว่าผมซ้อมอย่างนี้มาตลอดซ้อมเพื่อโฟร์เทลซ้อมเพื่อรายการที่อิตาลี7 เดือนข้างหน้าเนี่ยผมรู้ว่าสปีดมันคือยังไงนะครับแล้วเราก็ซ้อมจนกระทั่งรู้ว่าเรากินน้ำแค่ไหนนะอย่างที่โฟร์เทลที่อันนี้คือเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะว่าโอเคเราซ้อมกันต่างกันตรงนี้น้องก็เล่นเนาะเขามีสปีดนั้นเขาเมตาบอลิซึมเขาสูงกว่าเขาเผาผลาญเยอะกว่าเขาต้องกินเยอะกว่าใช้น้ำเยอะกว่าที่โฟร์เทลเนี่ยผมไม่เคยแบกน้ำเกิน1 ลิตรไม่เคยแบกน้ำเกิน1 ลิตรคือเนี่ยคือน้ำนิดนึงเนี่ยผมก็ถ้าอากาศอย่างนั้นเนี่ยผมอาจจะอยู่ได้ทั้งวันโดยไม่ต้องกินน้ำเพราะเหงื่อมันออกน้อยนะครับแล้วก็รู้สึกด้วยว่าเราไปที่โฟร์เทลเนี่ยผมไม่ได้กินเยอะกว่าที่เราไม่ได้ออกกำลังกายคือเหมือนเรากินน้อยลงด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าทุกคนว่าเป็นไปได้ยังไงนะครับที่มีคนถามเรื่องแคลอรี่นะครับว่าแต่ตรงนี้มันต้องอยู่ที่เราฝึกมานะครับอย่างตอนที่ผมไปเดินขึ้นเขาเนี่ยตอนเช้าผมไม่กินอะไรเลยผมก็เดินไปขึ้นก็ดอยปุยเนี่ยขึ้นลงตอนเที่ยงก็มากินแค่ขนมใช้เวลาที่ว่าเดินนะเดินขึ้นดอยปุย3-4 ชั่วโมงเนี่ยจริงๆแล้วกำลังจะบอกว่าตอนแรกผมก็แปลกใจผมทำได้ยังไงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแคลอรี่ที่เราใช้เนี่ยถ้าเราวิ่งเร็วนี่มันกลับมาเรื่องเดิม ถ้าเราวิ่งเร็วเกินระดับหนึ่งเนี่ยเราจะใช้พลังงานที่อยู่ในนี่ผมเป็นความรู้ความคิดส่วนตัวแล้วกันนะครับว่าเราใช้พลังงานที่มันย่อยที่มันเอามาใช้ได้เร็วที่มันอาจจะอยู่ในเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าเราฝึกให้ร่างกายเราชินกับการใช้พลังงานอีกส่วนหนึ่งซึ่งเรามีไม่จำกัดคืออะไรฮะไขมันนะใช่ไขมันนี่เราต้องกินไปไหมฮะไม่จำเป็นนะมันคือการกินไปมันก็จะเอาไขมันมาใช้ได้แต่ว่าจริงๆแล้วไขมันเนี่ยผมตอนนี้เหมือนกับผอมมากเนี่ยแต่สมมติว่าผมมีเปอร์เซ็นต์ไขมัน6% 7%สมมตินะตอนนี้อาจจะประมาณ 8-9% เนี่ยมันก็หลายกิโลนะครับหลายกิโลซึ่งถ้าคำนวณแล้วกันคำนวณเนี่ยไขมัน1 แคลอรี่มันได้ให้พลังงานมากกว่าคาร์โบไฮเดรตถึง2 เท่ากว่านั้นถ้าเราเอาพลังงานในส่วนของไขมันมาใช้ได้เนี่ยเราไม่ต้องชดเชยนะครับบางคนบอกวิ่งเสร็จแล้วคุณต้องกินเพื่อชดเชยแต่ว่าผมวิ่งเสร็จเนี่ยผมมากินสลัดเทเลสเนี่ยทุกวันเลยฮะจนพนักงานเขาจำหน้าได้คือเราชดเชยพลังงานส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ชดเชยพลังงาน